โอ้สมุนไพรมันก็จะมีพวกดีปรีพวกเกลือนี่มันก็จะมีแบบศาสตร์ของโบราณก็จะมีมีดผ่าอะไรเงี้ยท้องร้องแล้วให้ยกก้นขึ้น